อาหารแหมทะเลสามยามราตรีได้เป็นฝ่ายข้าวไปวานได้ยังไงครับไปวานตายวันไงยกอยู่ท่านะไปทางหน้าไปก่อนได้นะครับต้องมาหาได้นะทั้งปีนะครับไม่จ่ายค่าที่นั่งนะอ๋อโอเคหน้านั้นเป็นใครสั่งได้เลยครับเดี๋ยวเราไปส่งครับมีกุ้งเผามีหมึกย่างมีกุ้งใช้เกี๊ยวของพี่ตัวนี้เป็น5 โกโล 10 โกโลใช้ใหญ่ของมันปูตัวเป็น